สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้วาดการประทะกันระหว่างปีศาจกวางและก็ก้านกล้วยในคลิปนี้ผมก็จะมาวาดการประทะกันของเจ้าปีศาจแพะนะครับทุกคนกับก้านกล้วยนะซึ่งจากคลิปที่แล้วผมก็ได้ทำการวาดปีศาจแพะแอบมาข้างหลังก้านกล้วยนะครับทุกคนในคลิปนี้จัดไปเลยครับเป็นการประทะกันระหว่างก้านกล้วยและก็ปีศาจแพะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับผม
โอเคครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับการประทะกันของก้านกล้วยและก็เจ้าปีศาจแพะนะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับและคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆน้องๆทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย